ค์ตัดหน้าเมื่อกี้ช่วงนี้จะลดเยอะหน่อยแต่ว่ารถเยอะรถติดก็เป็นโอกาสมุดของชาวจักรยานอย่างเราใช่ไหมก็ไม่อันตรายมากคนรถครับโอเคลุยต่อเลยถ้าเลี้ยวซอยผิดนี่อยู่ดีก็เข้าซอยตันอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อนั่นไงบอกว่าซอยตันจริงด้วยแต่ว่าผมเดาว่าเล็กๆให้จักรยานผ่านได้ ก็คือไม่ใช่ซอยตันสำหรับเราเนาะโอ้ว้าวสวัสดีครับโทษครับโอ้ว้าวโอเคว้าวอ๋อนี่ไงตรงนี้แล้วนี่ไม่ตลกรถติดใช่ไม่ได้โอ้สบายเลยนะครับดิไม่ต้องมารอรถติดใช่นะครับอ๋อมาซื้อทางกับรถตรงนี้นี่เองเดี๋ยวลุยเลย
ตรงแยกราชประสงค์อยู่เลยครับดิ ใช่ใช่นี่หรอตกมานี้ก็ได้ แต่ว่ามันก็ต้องไปวัดใจกับรถ ใช่ ระหว่างทาง ล ใช่ ง ไหมครับ ลงได้ โอเคไปด้วย ระวังนะระวัง แต่ว่าสกิลรถพับทรงบอมตันสู้กับถนนนี้เหนือมาก ผมปั่นบอมตันผมยังแบบพุดไม่ได้ขนาดนี้เลยนะลุยเลยอะโอเค โหแต่ทางเดินตรงนี้ดีจริงฮะใช่ทางเดินตรงนี้ดีจริง ใช่เป็นความรู้ใหม่ผมเลย คนจะเริ่มเยอะนะ อ๋อโอเคฮะขึ้นถนนแล้ว
โอเคระวังนะลงถนนเฮ้ยระวังรถเมล์ช่วงนี้ปัดปลอดภัยนะฮะ